สวัสดีครับวันนี้ซุปเปอร์ซับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆในวงการฟุตบอลและของสะสมฟุตบอลนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ซุปตอนรอที่เราว่าจะทายกันเล่นๆอ่ะ ว่าไงจ๊ะ อยากให้พี่ซุปช่วยวิเคราะห์ว่านักเตะคนไหนมีโอกาสจากสถิติณปัจจุบันนะครับ แล้วเราจะเริ่มยังไงดีอะ ไล่ตามลีกเลยดีกว่าไหมพี่ซุป เอาดิมา เปิดมาที่พรีเมียร์ลีกก่อนเลย ในมุมมองก่อนนะว่าคือปกติบัลลังก์ดอร์เนี่ยมันจะต้องผลงานสโมสรผลงานทีมชาติแต่ปีเนี้ยยูโรมันเลื่อนหลายทัวร์นาเมนต์มันเลื่อนเราเบสออนเพอร์ฟอร์แมนซ์ในลีกกันดีกว่าทีเนี้ยถ้าบินถามพรีเมียร์ลีกมุมมองส่วนตัวจากที่ประวัติที่เราเคยดูมากัน ผลงานทีมต้องดีมันถึงจะมีสิทธิ์ได้ไงโอเคบางครั้งมันก็มีบ้างที่ไม่ใช่แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วแม้กระทั่งตอนที่โมดริชได้ไงว่าโครเอเชียไปได้ดีมาดริดไปได้ดีพรีเมียร์ลีกนี้แน่นอนลิเวอร์แชมป์ครับผม ลิเวอร์พูลเนี่ยพรีเมียร์ลีกซูเปอร์คัพแล้วก็บัวคัพตกรอบแชมเปี้ยนลีกมีผลไหมมีแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ไปลึกเลยแพ้แอดแมนไปแล้วในมุมมองข้าพเจ้าก่อนถ้าลิเวอร์พูลแวนไดค์จริงๆแล้วปีที่แล้วหวือหวากว่าอีกแต่นี้ขออนุญาตใส่แวนไดค์ไว้แล้วกันเพราะเหมือนที่บอกลิเวอร์พูลเป็นหลายแชมป์ทีนี้อบิดอาจจะมองว่าเทรนต์เลสเซว่าอย่างนี้อ่ะเราเป็นกลางเอาตรงกลางว่ากองหลังลิเวอร์พูลระหว่างเทรนต์กับแวนไดค์อาจจะมีติดท็อป3ท็อป10แต่อีกตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยพูดถึงปีนี้มาเน่อาจจะมีลุ้นหรือเปล่าโอเคไม่ได้นำท็อปสกอร์เรอร์แต่ว่าเหมือนมาเน่สำคัญในหลายเกมถ้าให้ข้าพเจ้าเลือกแวนไดค์หรือเทรนต์โอนเอียงไปทางแวนไดค์แล้วก็มาเน่ ถ้าทำไมไม่เป็นซาร่าล่ะพี่ซุปหรือโฟมิโน่ โฟมิโน่มันยิงน้อยอ่ะเอาจริงคือจะเล่นดีแค่ไหนสุดท้ายบอลลอนดอร์เสือมันตัดสินใจที่สแตทอ่ะเอาจริงนึกออกไหมงั้นโฟมิโน่อ่ะในมุมมองข้าพเจ้านะตัดออกมาทีนี้ในประเด็นซาลาอบิดจะพูดถูกในเชิงว่าซาลายิงเยอะกว่ามาเน่แต่ในมุมมองข้าพเจ้าคือถ้าคนโหวตอ่ะมันรู้สึกว่าปีนี้ซาลายิงเยอะแต่เหมือนแบบความเป็นหัวใจนักคีย์โมเมนต์อ่ะซัมฮาวรู้สึกว่ามาเน่เด่นกว่าปีนี้ถ้าให้เลือกระหว่างมาเน่กับซาลาอาจจะมาเน่แต่ทั้งคู่อาจจะติดอยู่ในที่เวลา preliminary round นี่มันโหวตกัน30 คนหรือ whatever อาจจะมีทั้งมาเน่ทั้งซาลานะแต่มองว่าในปีนี้มาเน่อาจจะไปได้ไกลให้ข้าพเจ้าแรงข้าพเจ้าจะแรงมาเน่เหนือซาลาอีกทีหนึ่งที่มีลุ้นอยู่ว่าไปได้ไกลแค่ไหนในส่วนของไปแชมเปี้ยนลีกก็คือแมนซิตี้เป๊ปเอาอยู่แล้วแชมเปี้ยนลีกทีนี้ต้องพูดถึง KDB เดอบรอยน์เนี่ยแอสซิสต์เยอะนำแอสซิสต์อยู่ในพรีเมียร์ลีกด้วยไม่เคยได้อะไรที่เป็นรางวัลส่วนตัวเลยที่ 2 บ่อยมากนู่นนี่นั่นถ้าซิตี้ไปได้ไกลสมมติเลสเซว่าซิตี้แชมป์ให้เดอบรอยน์จะมีลุ้นนะเผลอๆได้เลยแหละ ใช่ไหมเพราะว่าเดอบรอยน์เองมันเล่นดีนะแอสซิสต์ก็เยอะถ้าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมองว่าหลังลิเวอร์พูลแวนไดค์เมบีเทรนต์มาเน่มามืดอาจจะเป็นเดอบรอยน์อันนี้ในมุมมองข้าพเจ้านะพรีเมียร์เขาจะตั้งแค่นี้เอาจริงไม่มีใครเด่นเลยด้วยความที่ว่าผลงานของทีมด้วยแหละเหมือนที่บอกไม่ได้เพราะว่าเกียรติแมนยูหรือ whatever แต่ว่ามันไม่มีใครเด่นให้เต็งก็จะมี 3-4 ตัวนี้ แวะไปลีกเอิงหน่อยดีกว่า ฟาร์เมอร์ลีกอะ มีอยู่คนเดียวอะทั้งลีกนะครับ ใครอะใครวะ เอ็มบัปเป้ไง ไม่ใช่คาวานี่เหรอ ได้ลงบ้างหรือเปล่าช่วงนี้ยังไม่รู้เลยพี่ซุป อ้าวโหเดี๋ยวมาทาดอร์คาวานี่เนี่ยมาทาดอร์นะเว้ยสมัยก่อนแม่งเก่งมากนะเอาจริงถ้าใครเคยดูก่อนที่มันจะย้ายมาทีมทีนี่แม่งโคตรเทพเลยอะเอ็มปั๊บเมบีในอนาคตว่าคือโอเค PSG แชมป์ถูกป่ะแต่แบบที่เขาเรียกกันฟาร์มเมอร์ลีกคือความแข็งแกร่งของลีกมันแค่ไหนกันเชียวขนาดลีกแม่งไม่แข็งแกร่งเอ็มบัปเป้ยิงขนาด18 19 ลูกและเซประมาณนั้นอ่ะแค่นั้นเองในแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ได้นำถ้า PSG ไปลึกจะมีลุ้นไหมมันก็มีแต่ว่าเอาจริงเราดูอยู่ปีนี้บัปเป้มันก็ไม่ได้แบบเจริญจรัสขนาดนั้นป่ะในอนาคตถ้าย้ายไปทีมอื่นอ่ะคือสุดท้ายได้อยู่แล้วแหละเอ็มบัปเป้อ่ะมันเทพกว่าคนอื่นเยอะแต่คิดว่าปีนี้มันไม่น่าใช่อ่ะ แล้วเนย์มาร์ล่ะพี่ซุปถ้าจะให้พูดนะ ไม่น่าเวิร์กว่าไม่ได้ยิงเยอะไม่ได้ทำอะไรเยอะ ยิงเยอะระดับหนึ่งแต่เหมือนที่บอกต้อง PSG เป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกจะอาจจะทำให้ดูดีขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ว่ามองแล้วเทียบกับนักเตะอื่นนะตอนนี้ว่ะมันไม่ได้เด่นขนาดนั้นอ่ะคือโอเคส่วนหนึ่งเราสองคนอาจจะไม่ได้ดูลีกเยอะขนาดนั้นแต่ว่าเอ็มบัปเป้สุดท้ายแล้วคงได้แหละแต่คงไม่ใช่ปีนี้ถ้าไปทีมโปรดอบิดคือบาร์ซ่าอาจจะได้ ไม่ใช่พี่ซุปชุดขาวอยู่แล้ว เอาลีกไหนดี เซเรียดีกว่า ถ้าเบสออนเพอร์ฟอร์แมนซ์โอเคลาซิโอก็หวือหวาแอตแลนตาก็หวือหวาแต่ว่ามันคงไม่ได้ไกลขนาดนั้นอ่ะคือแอตแลนตายังอยู่ในแชมเปี้ยนลีกนะวันที่ถ่ายแต่ก็ไม่น่าจะรอดไปถึงนัดชิงโอเคก็ไม่ควรจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าก็เหมือนการ์ดที่ตั้งอยู่มั้งยังไง CR7 ยิงเยอะนะ20 22 23 ลูกแล้วมั้งมีผลกับเกมเยอะ CR7 ซึ่งยังไงติดท็อปอยู่แล้วได้ไม่ได้ไม่รู้ข้อดีคือยูเว่เป็นแชมป์หรือเปล่าน่าจะเพราะว่าล่าสุดที่เราถ่ายกันลาซิโอแพ้แอตแลนตาโอ้โหถ้าใครดูกันโคตรมันเลยเพราะว่าลาซิโอนำก่อน 2-0 แล้วก็แอตแลนตาแซง 3-2 ประเด็นคือถ้ายูเว่ได้แชมป์ซีเรียแล้วไปลึกแชมเปี้ยนลีกโดมันก็ต้องเด่นปะวะ อยู่แล้วแน่นอน กลายว่าสมมติยูเว่แชมป์แชมเปี้ยนลีกแชมป์ซีเรียโดมันก็ต้องเด่นยังไงโดก็ติดถึงไม่อยากพูดถึงเยอะไง ต่อให้ไม่ได้ยูฟ่าก็ยังต้องติด ก็จะติดแหล้วเพราะเป็นโด ก็คือโรนัลโดคนเดียว ใช่ก็ส่วนหนึ่งมันก็ได้ดูซีเรียไม่ใช่ว่า
มันไม่ได้มีโอเคอันเลสอยู่จะไปแบบว่าไอ้ดาวซันโวซีรีอาร์นะที่เราถ่ายคือของลาซิโอเนี่ยอิโมบิเล่นั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ขนาดนั้นปะวะ จริง คือมันเป็นฟลอปด้วยเคยไปดอร์ทมุนด์แล้วก็ไม่เวิร์กคือจะเอาใครอะชลาตันไหมซึ่งอยู่มิลานตอนนี้ หรือจะอินเตอร์เอาจริงลูคาคูอ่ะพูดพร้อมกันเลยลูคาคูไหมมันไม่มีใครเด่นอะซีรีอาร์ตอนเนี้ยมีตัวมาแรงเยอะถ้าจะพูดตรงนั้นนิดนึงถ้าบิดได้ดูบอลซีรีอาร์บ้างเช่นแต่ว่าของโรม่าที่เจ็บไปอย่างซานโยโลในอนาคตอาจจะเก่งซานโรโตนารีที่เคยพูดแล้วว่าการ์ดอีกหน่อยจะแพงแน่นอนแต่ว่ามันอยู่เบรชาคือถ้าพวกนี้ย้ายไปอินเตอร์ยูเว่นึกออกมามันเป็นเด็กซะส่วนใหญ่อะอย่างเนี้ยเราก็เลยไม่มีทางที่มันจะไปถึงในส่วนของบอลลังก์ดอร์ของปีนี้ ลีกต่อไปลาลิก้า น่าเบื่อแต่โค้ชไงเมสซี่ต้องอยู่แล้วแต่ว่าเอาจริงเมสซี่มันยิงเยอะแอสซิสต์เยอะด้วยเหรอ21 ประตู 15 แอสซิสต์แม่นนะเพราะว่าจดไว้ไม่ได้รู้เลยว่าได้คำถามคือบาร์ซ่าแชมป์ไหมณวันถ่ายสูสีบ้างนะแต้มเท่ากันแต่ถ้าบาร์ซ่าไปลึกแชมเปี้ยนลีกหรือแชมป์ลาลิก้าก็ไม่อยากพูดเลยแม่งน่าเบื่อแทบจะหลับ ผมมามีคำถามจากเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว สมมุติว่าถ้าบาร์ซ่าไม่ได้ยูฟ่าไม่ได้ลาลิก้าจะได้ลุ้นบอลลังก์ดอร์อยู่ไหมคือถ้าเทียบกับสถิติคือถือว่าดีที่สุดณ มันก็ ตอ คงได้แต่มันไม่ควรป่ะ อันนี้ความคิดเห็นนะน้องไม่เห็นเราคือถ้าบาร์ซ่าไม่ได้แชมป์สถิติดีแต่มันก็ไม่ควรปะวะคือตกลงหรือว่าบอลลังก์ดอร์มันจะเบสออนสแตทหรอมันต้องเบสออนเพอร์ฟอร์แมนซ์ของทีมด้วยหรือเปล่าว่าคุณจะแบกทีมหรือทำให้ทีมเทพอ่ะ ปีที่แล้วอ่ะ จริงๆที่ไม่ได้เพราะว่าสแตทล้วนๆเลยพี่สุ เดี๋ยวหาว่าลำเอียงแต่เอาจริงปีที่แล้วอ่ะแบนไดควรจะได้เอาจริงๆในความคิดนะเดี๋ยวจะหาว่าเพราะเชียร์ลิเวอร์พูลแล้วพูดกันแต่ว่าบาร์ซ่าได้ลาลิก้าแต่ว่ามันไม่ได้แชมป์อะไรอย่างอื่นขนาดนั้นที่มันมีความสำคัญอ่ะนึกออกป่ะซัมฮาวเหมือนที่เขาบอกของพวกนี้มันก็ไม่รู้ล็อบบี้อะไรกันขนาดไหนถ้าบาร์ซ่าไม่ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกไม่ได้ลาลิก้าแต่ว่าสถิติโหดอะไรเมสซี่ได้อีกแล้วอ่ะคือมันเป็นอะไรที่โคตรน่าเบื่อเลยเมสซี่โดจะหายไปไหม คืออะไรแม่งเมสซี่โดหน่อยก็เปลี่ยนเป็นชื่อโดเมสซี่ครับหรืออย่างนี้ไปเลยปะวะมันมีความน่าเบื่อตรงนั้นแหละหรือว่าบิดจะเสนอใครในทีมในดวงใจอ่ะ ไม่มีอ่ะคือปีนี้แบบ เบนซิม่า มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะพี่ ไม่มันยิงเยอะนะ ยิงเยอะก็จริงแต่แบบความโดดเด่นในเกมมันไม่มีอ่ะมันยิงอย่างเดียวอ่ะหรือลงมาปั้นเกมบ้างแต่แบบถ้าโดยรวมทั้งทีมอ่ะเหมือนมันช่วยกันเล่นมากกว่าคือไม่ได้มีนักเตะสักคนที่รู้สึกว่าโดดเด่นมากพยายามไปคิดอยู่เนี่ยปีนี้มาดริดมันไม่มีใครเป็นแบบเทพเลยป่าวะมีป่ะคือวินิซิสจูเนียร์นิดหน่อยโมดริตนิดหน่อยเบนซิม่านิดหน่อยพี่เบลกูตีกอล์ฟอย่างเดียวแต่จริงมาดริดไม่มีใครเด่นอย่างเงี้ย อันนี้ที่น่าสนใจที่ผมอยากจะทำนะครับแล้วทำมาดริดได้ยูฟ่าแต่จะต้องจิ้มหนึ่งคนนี่เป็นคำถามที่ดีมากแต่มันไม่มีใครเด่นเอ้ยเซอร์จิโอ รามอสอ่ะเป็นไปได้นะครับกัปตันยิงเยอะนะเอาต่อให้มันเป็นฟรีคิกหรือว่าลูกโทษแต่ว่าถือว่าเป็นหัวใจว่ารามอสกัปตันแต่ถ้ามันดิดได้แชมป์ให้ไม่แน่นะงั้นพี่คุณมองว่าถ้าเต็งของมาดริดถ้าได้แชมป์เซอร์จิโอ รามอสแต่ว่าปัญหาคือเซอร์จิโอ รามอสแม่งคนเกลียดเยอะก็เลยไม่รู้คนจะโหวตให้เยอะขนาดนั้นหรือเปล่าซึ่งแวนไดคงโคตรเซ็งอ่ะหลังจากคานาบาโร่แม่งทุกคนแม่งจะแวนไดไว้นะอยู่เซอร์จิโอ รามอสมาจากไหนไม่รู้เอาไปแดกถ้าพูดภาษาชาวบ้านเหลือลีกอะไรลีกโปแลนด์อ่ะไม่เอาโปแลนด์เอาเยอรมันลีกโปรตุเกสเราไม่พูดถึงเหรอมันยากลีกฮอลแลนด์อ่ะเยอรมันคือเยอรมันตอนนี้มันมีตัวหวือหวาเยอะจะฮาลานจะซานโชจะฮาเวิร์ตแต่เดาว่าแก๊งนั้นน่าจะอยู่ในพวกโกลเด้นบอยมากกว่าหรือว่าเด็กที่กำลังมาแรงโอเค 2-3 ปีอาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่าเยอรมันบุนเดสไบเยิร์นแชมป์ถ้าให้เลือกก็คงเลือกจากนักเตะบาเยิร์นต้องมี2ตัวมั้งตอนนี้ใครๆก็เต็งอยู่ตัวหนึ่งแต่เขาจะอยากพูดตัวรองมาก่อนคือมุลเลอร์ครับผมตอนนี้แอสซิสต์เยอะสุดเข้าใจว่าณวันที่ถ่ายเนี่ยขาดอีกแค่1แอสซิสต์จะเท่ากับที่เดบรอยน์ถืออยู่ซึ่งอดีตก็จะขำนะว่ามุลเลอร์แม่งจะดูก้องแก๊งจริงอยู่ดีๆก็กลับมาได้ไงก็ไม่รู้ไอ้ก่อนเปลี่ยนโค้ชมันไม่ได้เล่นเลยใช่ครับถูกป่ะแต่ว่าเราต้องยอมรับว่า20แอสซิสต์มุลเลอร์แอสซิสต์เยอะจริงๆแล้วก็ถ้าไปดูสแตทของบุนเดสอะนำหลายหัวข้อเลยนะครับถ้าจะพูดเรื่องสแตทจริงๆนะนอกจากแอสซิสต์ก็นำในส่วนของไอ้ chance create อยู่ในพวก accurate pass คือมุลเลอร์ช่วงหลังเล่นดีจริงๆแต่ว่าดีพอถึงขั้นจะได้บอลลังก์ดอร์หรือเปล่าก็อย่างน้อยบาเยิร์นแชมป์บุนเดสอะถ้าบาเยิร์นไปถึงเซมิหรือรอบชิงแชมเปี้ยนลีกใครไปรู้อะอันนี้เป็นในส่วนของม้ามืดครับอาจารย์ที่มองไว้เบสออนสแตทแต่ว่าช่วงหลังได้ดูบาเยิร์นมากขึ้นมุลเริ่มเล่นดีจริงๆนอกจากมุลเลอร์เราเก็บไว้สุดท้ายงั้นทีมอื่นมีอีกไหมไม่มีหรอกคือเหมือนที่บอกดอร์ทมุนด์ซานโชเมบี 2-3 ปีสถิติดีซานโชแต่ว่าดอร์ทมุนด์ไม่ได้แชมป์เลยฮาลานเพิ่งย้ายมาครึ่งซีซั่นยิงเยอะก็จริงแต่ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันตัวอื่นเลยอย่างมาคัสตูรามอย่างจิโอวานีเรน่าคายฮาเวิร์ตมันอยู่ในแคตตากรีเด็กมากกว่าอีกงั้นนี่คือมุมมองของข้าพเจ้านะแต่ว่าณจุดนี้ถ้าเห็นกระแสแรง
ก็ได้เป็นเลวานณวันที่ถ่าย33ลูกคีย์สำคัญสำหรับข้าพเจ้าคือเลวานนำยิงในแชมเปี้ยนลีกด้วย11ลูกนำในหลายหัวข้อของในส่วนของสแตทถ้าเบสออนสถิติ33ลูกในบุนเดสลีกยังไม่จบทีมตัวเองได้แชมป์บอลถ้วยเข้าใจว่าเข้าชิงหรือเข้ารอบลึกอยู่ยังไม่ได้ตกรอบบาเยิร์นยังไม่ตกรอบแชมเปี้ยนลีกถ้าเกิดบาเยิร์นไปลึกเลวานก็ต้องได้ปะวะ ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับยูฟ่าล้วนๆแหละทุกถ้าไล่วิเคราะห์มาตามเนี้ย ถ้าให้เต็งเลวานแหละแต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วแต่ละลีกใครชนะใครแพ้แชมเปี้ยนลีกซึ่งอย่าลืมว่าปีนี้แชมเปี้ยนลีกมันไปเล่นเป็นมินิทัวร์นาเมนต์นะนึกออกว่ามันจะไม่เหมือนการมีเลคโฮมแอนด์เวย์นู่นนี่นั่นเพราะนั่นมันอาจจะมีผล งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นอะไรกันสนุกดีกว่าพี่ชุบฟันธงมาเลย ใครจะได้ แล้วเดี๋ยวผมจะจิ้มมาอีก1 คน แล้ว สมมุติว่าถ้าผมทายถูกพี่ชุบจะต้องใส่เสื้อทีมอลิตัวเองมาออกรายการ แปลว่าถ้าข้าพเจ้าแพ้ข้าพเจ้าจะต้องใส่เสื้อนอริชอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่แมนยูสิครับ ออกรายการ ออกรายการเลยครับ ถ้าพี่ทุกทายถูกผมจะยอมใส่เสื้อบาร์ซ่ามาออก เสื้อบาร์ซ่ามันเท่อะเสื้อแมนยูแม่งเหลาเหย่อะ งั้นพี่ทุกเลือกมาเลยจะให้ผมใส่เสื้อทีมอะไรออก ถ้าข้าพเจ้าแพ้ข้าพเจ้าใส่เสื้อแมนยูถ่าย1 EP ถ้าผมถูกอบิดจะต้องใส่เสื้อทีมชาติเวียดนามเอาเป็นอดีตทีมชาติไทยนะเราคนไทยนักแข่งกันในอาเซียน ได้เลย อ่ะเดามาเอามา ผมรู้อยู่แล้วแหละพี่ทุกต้องเลือกเลวาน เอาแน่นอน ผมเลือกเมสซี่เลยละกัน งั้นจำไว้นะข้าพเจ้าเลือกเลวาน ถ้าเลวานได้บิดจะใส่เสื้อเวียดนามถ้าเมสซี่ได้ข้าพเจ้าจะใส่เสื้อแมนยู ซึ่งผลประกาศน่าจะประมาณช่วงสิ้นปี ไม่รู้ป่านนั้นยังจะมีรายการอยู่หรือเปล่า นั่นน่ะสิ ถ้าไม่มีรายการแล้ว เราจะอัปเดตเป็นภาพแล้วกันนะครับ เราต้องทำต่อ เหรอไม่มีคนดูก็ทำโอเคทำก็ท เราดูกันเองนะครับ เดี๋ยวมาเรื่องการบอลดีกว่าพี่ชุบ EP นี้มีอะไรมาอัปเดตบ้างไหม ำปกติท้ายของ EP อ่ะหลังจากที่เราอัปเดตหมายว่าให้ข้อมูลไปแล้วส่วนใหญ่เราจะพูดคือที่เราเริ่มบอกว่าเราจะมีพวกเรื่องการ์ดออฟเดอะวีคหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเผอิญความโชคร้ายของเราเกี่ยวกับโควิดก็คือว่าหลายๆรุ่นไม่ใช่หลายรุ่นอะทุกรุ่นมันเลื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเมื่ออันไหนออกมาก่อนปั๊บนู่นเป็นเช็คลิสต์แล้วเราอัดเนี่ยเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เช็คลิสต์ให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Top Finance Top Champions League มิวเซียมหรือโครมหรือคาร์เนนี่ครอนิเคิลเมื่อเช็คลิสต์ออกเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยซึ่งเพราะนั้นเนี่ยใน EP เนี้ยมันยังไม่มีเพราะฉะนั้นเรามาลงลึกเรื่องเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปของการ์ดน่าจะดีกว่า งั้น eBay ไหมครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นหรือยังไง วันเนี้ยอยากจะมาในเชิงของว่าดูราคายังไงที่เคยมีการซื้อขายกัน historical data ระดับหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวจะมีตัวอย่างของที่เราเรียกว่าชิลบิดหรือบิดหลอกก่อนที่จะให้ดูบอกก่อนเลยว่าชิลบิดอ่ะมันคือความเห็นคนล้วนๆนะจากประสบการณ์มันไม่มีอะไรพิสูจน์ได้หรอกว่าชิลหรือไม่ชิลหรือที่เรียกว่าบิดหลอกหรือบิดดันราคา เบสิกของคนที่จะเริ่มเข้า eBay อะเขาต้องมีอะไรบ้าง เขาต้องมีนิ้วก่อน สำคัญครับ เพราะว่ามันพิมพ์ไม่ได้ แน่นอน ถ้าคุณจะเลิก eBay แน่นอนมันต้องเปลี่ยนกับเขา eBay แล้วอันนี้เบสิกคือยุคสมัยคนนั้นหมดแต่ว่าเอาจริงถ้าจะให้เวิร์กต้องมี PayPal ก็คือต้องสมัคร PayPal ไว้เพราะว่า PayPal มันลิงก์กับ eBay ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเวลาซื้อหรือรับเงินเวลาขาย ถ้าเกิดมันมีใครที่อยากรู้เดี๋ยวเราค่อยทำ EP เกี่ยวกับการสมัคร PayPal หรือ PayPal มันใช้อะไรยังไงดีกว่าแต่ว่าถ้ามันต้องมีของพวกนี้ถึงจะเริ่มทำ eBay ได้ ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ eBay ในส่วนของ historical data ก่อนแล้วกันว่าดูยังไง ดูราคาย้อนหลัง historical ส่วนของ eBay แล้วกันว่าดูราคายังไงพิมพ์เข้าไป eBay นะฮะแถบข้างบนเราก็เสิร์ชเอ็มบัปเป้แล้วกัน ครับ เอา World Cup แล้วกันกันละคอสสุดเราก็ดู World Cup ไปซึ่งสำคัญสุดเลยคือขึ้นมาปั๊บอะเวลาอย่าลืมลากลงไปเพื่อที่จะไปติ๊กว่าโซกับ complete item เห็นไหมมันจะแตกต่างกัน อีกอันหนึงควรจะดูข้างบนว่ามันเป็นในส่วนของที่เพิ่งจบ recently ended เนี่ยมันก็จะโชว์แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยแม่งก็จะมีอะไรพวกราคาที่ขีด ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายว่าขีดคืออะไรตัวอย่างเนี้ยคือข้าพเจ้ามีแอดออนไว้อยู่แล้วเห็นไหมครับว่าราคามันขีดแปลว่ามันไม่ได้จบที่ราคานี้นะ คือกดอันเนี้ยมันจะขึ้นมาเห็นไหมบิดมันจะขึ้นมาว่าจบที่33คือตั้งไว้45ขายที่33อันเนี้ย135แต่ไม่ขีดจะเห็นว่าจบที่135ไงเพราะว่าตั้งไว้35แล้วคนซื้อ134ดอลขีดถูกไหมฮะแล้วก็ไปกดดู Find Accepted Price มันก็จะขึ้นมาให้เราว่าตกลงจบกันที่100ดอลถามว่าอันนี้มาจากไหนมันมาจากแอดออนนะ eBay ไม่ได้มีเนี่ยกดให้ดูมันคือเรียกว่า Subplex แต่ว่าอันเนี้ยลิงก์กับ Chrome นะครับข้าพเจ้าเนี่ยคือกดตรงนี้ Get Subplex เนี่ยมันก็จะไปลิงก์ที่แอดออนของ Chrome ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถรู้ราคาที่แท้จริงเพราะบางทีราคาที่ขีดมันเวอร์อันนี้คือในส่วนของ historical data
นะครับผม ครับ ต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ price guide ก็คือ price guide card อันนี้ก็จะมีข้อมูลเหมือนกัน สมมุติเราเลือกฟุตบอล soccer card value ปั๊บมันก็จะมียี่ห้อต่างๆเห็นไหมฮะเต็มไปหมดเลยสมมุติเราเลือกพานินี่มาปั๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาข้างๆว่าสมมุติว่าเราเอาปี 2016 เราไปนัวคือรุ่นออนการ์ดมันเลือกได้มากกว่านี้แหละแต่ถ้าเซฟว่าเราอยากเห็นทุกรุ่นเลยแล้วก็เราลองที่เมสซี่แล้วกันเราพิมพ์เมสซี่เข้าไปเนี่ยมันจะขึ้นมาหมดในส่วนของราคาเมสซี่และรุ่นต่างๆสมมุติเราไปที่ country signature ทับ40ปั๊บมันก็จะขึ้นมาให้รูปหน้าตาการ์ดเห็นไหมมันจะขึ้นราคาในทุกปีที่ผ่านมาเกรดอันเกรดราคาเฉลี่ย average price ในส่วนของ max value แล้วก็ min value แล้วก็จำนวนที่มีการซื้อขายด้วยอันเนี้ยมันก็จะบอกเนี่ยมันมีกราฟให้ด้วยเนี่ยถ้าเราไปดูกราฟถ้าเราไล่ดูกราฟมันก็จะบอกว่าเมื่อวันนี้ซื้อขายที่ราคาเท่าไหร่และกราฟเนี่ยมันจะเห็นว่าราคาขึ้นลงยังไงแต่เหมือนที่บอกอันนี้คือมันเบสของคนที่ input data นะอันเนี้ยมันก็เป็นไกด์ให้เราระดับหนึ่งว่าการ์ดมันอยู่ที่ช่วงไหนจะเห็นว่าอันไหนขึ้นอันไหนลงอีกอันหนึ่งเดี๋ยวทำอีกสักหนึ่งตัวอย่างนี้ในส่วนของ price guide เมื่อกี้เป็นเมสซี่เปลี่ยนแล้วกันครับเอาอะไรที่มันใหม่หน่อย2018ปีบอลโลกเราก็ไปที่ Prism World Cup แล้วก็แน่นอนเอ็มบัปเป้ก็พิมพ์เอ็มบัปเป้เข้าไปแล้วก็เสิร์ชหลายรุ่นเลยเยอะมากทีเนี้ยมาลองหารุ่นที่คิดว่าน่าจะมีการซื้อขายกันเยอะเอา Prism Silver แล้วกันที่เราเรียกว่า Prism เนี่ยกดเข้าไปปั๊บหน้าตาการ์ดขึ้นมาประมาณนี้รูปเอ็มบัปเป้ครับ Prism เนี่ยข้อมูลก็จะลืมเลยเห็นไหมฮะ average price max price เกรดไม่เกรดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นถ้าดูในส่วนของจำนวนเขาว่าเคยมีการบันทึกว่าซื้อขายกันกี่ครั้งนะครับอีกอันนึงที่สำคัญเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ต้องเกรดเห็นไหมพายเนี่ยมันจะบอกเลยว่าที่มีการบันทึกสัดส่วนเป็นของบริษัท PSA เท่าไหร่ BGS เท่าไหร่ SGC เท่าไหร่ซึ่งเรายังไม่พูดถึงเรื่องบริษัทเกรดเดี๋ยวเราจะมีเอพิโซดที่เกี่ยวกับนั้น EP นะแต่ว่าถ้ามาดูเห็นไหมมันจะขึ้นโชว์ว่าราคานี่ลบเมสซี่ออกนะอันนี้คือจะดูเห็นบัปเป้ครับผมว่าราคาไล่มาเท่าไหร่เห็นไหมกี่ดอนแล้วมาดูในส่วนของช่วงนี้ที่เราบอกว่าการ์ดฮอตดิเห็นป่ะข้อมูลเพียบเลยscatter data เยอะมากคือซื้อขายกันแหลกช่วงเนี้ยเป็นช่วง 2020 กลางปีนี้ด้วยแล้วดูในส่วนของ percentage change นี่ว่าราคามันขึ้นมาแค่ไหน$650เลยเหรอพี่ชุบเนี่ยคือมันขึ้นมาเยอะมากอันนี้ก็คือในส่วนของการหาข้อมูลอันต่อมาก็คือจะเป็น eBay ชิลบิดหรือบิดหลอกที่อยากจะเตือนหลายๆคนคือ eBay เนี่ยเวลาเราเห็นบิดบางทีมันไม่ใช่บิดที่แท้จริงนะมันจะมีที่เขาเรียกว่าชิลบิดหรือบิดหลอกเผอิญมันมีเคยเห็นหลายตัวอย่างแล้วมันไม่ได้เซฟไว้แล้วมันโดนลบไปแล้วแต่มีหนึ่งอันที่เอามานำเสนอคือเมสซี่อันนี้จำได้มันคือการ์ดไหนเลยเข้าไปดูเสิร์ชเมสซี่นัวแน่นอนต้องเลื่อนลงไปข้างล่างเราก็คลิกปึ๊บเรียบร้อยทีเนี้ยจบล่าสุด ended recently ไล่ลงไปหน่อยนึงใบนี้คือใบที่ข้าพเจ้าสงสัย$6,100เนี่ยราคามันเวอร์ไงเรากดเข้าไปดูใบเนี้ยมันจะโชว์ว่ามี35บิตกดเข้าไปดูที่บิตปั๊บเห็นไหมสิ่งแรกที่เห็นเลยคือก่อนจบมันมี3ดาว190เนี่ยคือน่าจะเป็นบิตที่เราเรียกว่าเป็นคนจริงๆเวลาเรากดเข้าไปเห็นว่าคนคนนี้บิตหลายการ์ดหลายแบบบิดเยอะแต่ว่าที่น่าสงสัยคือแค่เซลเลอร์เดียวที่ข้าพเจ้าสงสัยคือเนี่ย3ดาวคือเรตติ้งน้อยเห็นว่าคนคนนี้ไม่ได้บิดการ์ดอะไรเลยใน eBay แล้วผมมาบิดการ์ดเมสซี่$5,000ซึ่งมันไม่ make sense ถ้าคนไม่เคยบิดการ์ดแล้วในช่วงนี้บิดแค่1ใบคือการ์ดเมสซี่แล้วดันราคาอันนี้คือที่เรียกว่าชิลบิดหรือดันราคาเหมือนที่บอกฮะนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าคาดคะเนนะทีนี้มาดูคนชนะทีนี้คนชนะเองข้าพเจ้าก็สงสัยนะว่าเป็นพวกเดียวกันเหมือนที่บอกไม่มีข้อมูลครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่ชนะจริงๆก็ได้แต่ว่าคนนี้เองเนี่ยก็บิดไม่ได้เยอะแล้วอยู่ดีมาบิดการ์ดนี้แล้วสุดท้ายการ์ดเนี่ยมันโดนรีลิสด้วยแปลว่าคนที่ชนะไม่ได้จ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเวลาซื้อเนี่ยอย่ารีบตัดสินใจบิดยิ่งการ์ดบอลมันโตขึ้นเยอะมันจะมีสแกมพวกนี้เยอะคำว่าสแกมคือคนหลอกนั่นแหละหลอกขายการ์ดปลอมบ้างซึ่งใครเคยอยู่ใน Facebook ก็จะได้เห็นแล้วว่าเคยจับได้มีการ์ดปลอมหรือแม้กระทั่งการชิลบิดหรือบิดหลอกเพื่อดันราคาเดี๋ยว EP หลังๆถ้าข้าพเจ้าได้มีโอกาสเห็นชิลบิดอีกจะหยิบยกตัวอย่างมามากขึ้นแล้วเราอาจจะทำหนึ่ง EP ที่เกี่ยวกับการชิลบิดเลยว่าดูลักษณะท่าทางมันเกิดขึ้นยังไงรวมไปถึงในส่วนค่า Advanced อีกเลเวลหนึ่งคือในส่วนของการ
ที่เมื่อกี้ตอนแรกคิดว่าจะสอนวิธีการขายการ์ดเลยแหละแต่ว่าคิดว่ามันอาจจะแอดวานซ์ไปหน่อยเราอาจจะมาทำสัก EP นึงแล้วกันนะบินนะว่าลิสต์การ์ดยังไงอะไรควรทำไม่ควรทำ อันนี้ก็จะเป็นประมาณสอนวิธีเช็คราคาทำการบ้านก่อน หรือแบบเช็คราคาทางการบ้านกับวิธีดูว่าใครจะมาหลอกดันราคาคุณหรือเปล่าเอาว่าเรื่องขายใน eBay เดี๋ยวมาอีกสัก EP ถัดไปน่าจะดีกว่า พี่ชุมครับ EP นี้เราพอเท่านี้ก่อนไหม ยาวมากเลย ใช่ครับ พูดจนหิวน้ำเนี่ย งั้นเอาเป็นว่า EP หน้าเราจะมาพูดคุยเรื่องอะไร เกี่ยวกับฟุตบอลหรือของสะสม เช่นการ์ดบอลยังไงอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ